ถูกลงเยอะเลยลูกในน้องลูกในเนื้อใช่ไหมพี่ลูกในเนื้อใช่ไหมลูกผสมในเนื้อใช่ไหมดูการไรเดอร์ราคามันลงเยอะเลยเนาะตัวนี้สีถูกลงเวลานี้ของเยอะแฮร์รี่ด็อกไทยกรุงศรีลาเวนเดอร์ตลาดส่งปลาก็ยังเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมอยู่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจะรู้สึกจัดระเบียบขึ้นสีเหลือง50 บาทขานอกถูกลงเยอะเน็ตเทลตัวเลือกเป็นน้อยกว่าตะปิงไฟเป็นตลาดไปกับทิงลายฟลอริดาราคาลงเยอะเลยนะโมโตร่าแพง2,000
นี่ก่อนนะจับตัวนี้เชอรี่โอ้ในสีกินแต่ไข่อย่างเดียวเลยเนี่ยแต่รถเขาวิ่งอันนี้คือฝั่งซันเดย์มาร์เก็ตปลาก็ยังสีสวยอยู่นะมีลูกปลานอกปลานอกปลานอกจะทรงสวยยาวๆดูปลานอกร้านนี้ดูปลานอก50 บาทเลยจักรพรรดิ80 บาทต้มปัดต้นข้าวปัดต้นข้าวปลาหมอมาลาวีทั้งหลายแหละมันก็ยังอยู่ในตลาดแต่ร้านนี้สุดยอดเดี๋ยวนี่วันธรรมดาคนน้อย เดินซื้อของซื้อวันธรรมดาดีที่สุดเลยจริงๆของสัตว์เลี้ยงอีกมากนอกของสัตว์เลี้ยงผมใช้จับอันนี้ฝั่ง